the little bird who wouldn't fly. A long time ago, in a big, tall tree, lived a sweet little bird family. Mama bird Ayala and Papa bird Kale loved their little chick, Pip, very, very much. นานมาแล้วในต้นไม้สูงใหญ่มีครอบครัวนกน้อยน่ารักอาศัยอยู่แม่นกเอลล่าและพ่อนกเคลรักลูกนกตัวน้อยของพวกเขามากๆชื่อปิ๊บ Every day, they would fly out to find yummy food and bring it back to their nest. Pip never had to do a thing. ทุกวันพวกเขาจะบินออกไปหาอาหารอร่อยๆแล้วนำกลับมาที่รังปิ๊บไม่เคยต้องทำอะไรเลย All Pip had to do was say, "Chirp, chirp," and delicious food would appear right in front of him. The nest was always soft, warm, and cozy. สิ่งที่ปิ๊บต้องทำก็แค่พูดว่าจิบจิบแล้วอาหารอร่อยๆก็จะมาอยู่ตรงหน้าเขารังนกนั้นนุ่มอบอุ่นและสบายอยู่เสมอ Time passed, and Pip grew bigger. His wings got bigger too, stretching out a bit more each day, but he still stayed nestled deep in his comfortable home. เวลาผ่านไปปิ๊บตัวโตขึ้นปีกของเขาก็ใหญ่ขึ้นด้วยยื่นออกมาเล็กน้อยในแต่ละวันแต่เขาก็ยังคงนอนอยู่ในบ้านที่แสนสบายของเขา Mama Ayala and Papa Kale tried to teach their child to fly. Fly, my love. Try to spread your wings. Mama Ayala would gently encourage. แม่เอลล่าและพ่อเคพยายามสอนลูกให้บินสิที่รักลองกางปีกดูสิแม่เอลล่าจะคอยกระตุ้นอย่างอ่อนโยน But Pip just shook his head. Oh no, Mom. It's much comfier up here in the nest. I don't want to get tired. Pip said this often. แต่ปิ๊บก็แค่สายหัวโอ้ไม่นะแม่มันสบายกว่าเยอะเลยในรังนี่ผมไม่อยากเหนื่อยปิ๊บพูดแบบนี้บ่อยๆ Because Mama Ayala and Papa Kale loved their child so much, they were afraid Pip would get tired, fall from the nest, or be hungry. เพราะแม่เอลล่าและพ่อเคลรักลูกมากพวกเขากลัวว่าปิ๊บจะเหนื่อยตกจากรังหรือหิว So they always let Pip have his way. Eventually, Pip grew very big. His wings were now big enough to fill the whole nest. ดังนั้นพวกเขาจึงปล่อยให้ปิ๊บทำตามใจตัวเองเสมอในที่สุดปิ๊บก็ตัวใหญ่มากปีกของเขาตอนนี้ใหญ่พอที่จะเต็มรังนกทั้งหมด But he had never tried to fly, not even once. Then, one day, a big storm came. The wind blew so hard that a branch snapped. แต่เขาไม่เคยลองบินเลยแม้แต่ครั้งเดียวแล้ววันหนึ่งพายุใหญ่ก็มาลมพัดแรงมากจนกิ่งไม้หัก The nest fell down. The little bird who couldn't fly fell from the tall tree. He was lost and separated from his parents. รังนกตกลงมานกน้อยที่บินไม่ได้ก็ตกลงมาจากต้นไม้สูงเขาหลงทางและพลัดพรากจากพ่อแม่ Pip landed hard on the ground, hurt and very hungry. Suddenly he thought to himself, "Oh no, if only I had practiced flying when I was little, I wouldn't be in so much trouble right now." ปิ๊บลงสู่พื้นดินอย่างแรงบาดเจ็บและหิวมากทันใดนั้นเขาก็คิดในใจว่าโอ้ไม่นะถ้าเพียงแต่ฉันได้ฝึกบินตอนยังเด็กฉันก็คงไม่ลำบากขนาดนี้ตอนนี้จบนิทานแล้วค่ะเด็กๆจ๋าเห็นไหมเอ่ยว่าถึงพ่อแม่จะรักเราแค่ไหนแต่ถ้าเราไม่หัดช่วยเหลือตัวเองตั้งแต่ยังเล็กๆวันหนึ่งเราอาจลำบากเหมือนเจ้านกน้อยได้นะจ๊ะเพราะในชีวิตจริงเราไม่สามารถอยู่ในรังสบายๆได้ตลอดไปลองหัดกางปีกแล้วค่อยๆฝึกยินด้วยตัวเองแล้วหนูจะได้อิสระและความมั่นใจที่แท้จริงอย่าลืมกดชอบกดติดตามช่องบ้านทำนิทานมีนิทานดีๆฟังเพลินสอดแทรกข้อคิดรออยู่เพียบเลยจ้าแล้วเจอกันใหม่นะบ๊ายบาย